พักนินทาสามีสักแป๊บค่ะความที่เขาเป็นคนชอบทำอะไรเช้าทำอะไรก่อนเวลาล่วงเวลาตอนนี้เรามาถึงสนามบินล่วงหน้า5 ชั่วโมงจ้าทุกคนกำลังเดินทางกลับเมืองไทยแล้วนะคะนั่งเครื่องบิน2 ต่อใช้สายการบินกาตาร์ค่ะก็คือนั่งไป6 ชั่วโมงไปพักที่โดฮา2 ชั่วโมงไม่ได้พักหรอกค่ะก็เปลี่ยนเครื่องได้ออกมาเดินข้างนอกบ้างอะไรแบบเนี้ยแล้วก็นั่งไปอีก6 ชั่วโมงถ้าไม่มีปัญหาอะไรนะคะทุกคนดูบรรยากาศช่วงนี้คนออกเรียกว่ายังไม่หนาแน่นเท่าไหร่นะคะในสนามบินออสโลกอดเดอะมูนออสโลนอร์เวย์ค่ะไปเช็คอินแล้วนะคะดูสนามบินออสโลทุกคนเดี๋ยวค่อยดูสนามบินสุวรรณภูมินะโล่งมากแม่คิวก็ไม่เยอะค่ะโอ้ยยังไงตอนนี้รอเครื่องอีก3 ชั่วโมงนะคะทุกคนเรามาเร็วมากอันนี้คือเร็วปกติของเราแล้วค่ะ 2-3 ชั่วโมงหิมะกำลังตกโปรยปลายนะคะเบาๆตอนนี้ด้านหลังคือสายการบินเอมิเรตส์จะแนะนำสำหรับคนที่อยู่นอร์เวย์สวีเดนแบบชอบการเดินทางเปลี่ยนเครื่องเหมือนอย่างที่วันทำนะคะไม่ว่าจะเป็นเอมิเรตส์หรือกาตาร์ก็คือไปครึ่งทางเปลี่ยนเครื่องได้ลงมาเดินข้างล่างนิดหน่อยแล้วก็เปลี่ยนเป็นเครื่องที่2ต่อค่ะเครื่องจากนอร์เวย์ไปแอบดูเครื่องพี่ต้นนะคะโดฮาหรือว่าไปดูไบจะเป็นเครื่องไซส์นี้นะคะแต่ถ้าไปจากประเทศไทยก็จะเป็นเครื่องไซส์ใหญ่ตอนนี้เครื่องบินที่จะเดินทางออกจากนอร์เวย์ก็ทยอยออกไปทีละลำ2 ลำค่ะในขณะที่เพื่อนเราไปแล้วกับสายการบินไทยเครื่องออกจากสถานีแอร์พอร์ตนอร์เวย์นะคะประมาณบ่ายโมงค่ะทุกคนไปแล้วไปถึงก่อนเราส่วนเราก็รอต่อไปเอมิเรตส์ก็ออกเป็นลำที่2จากโซนตรงนี้นะคะส่วนของเราสายการบินกาตาร์ออกต่อจากเอมิเรตส์อีก1 ชั่วโมงเครื่องบินก็จะออกแล้วจ้าทุกคนตอนนี้หิมะกำลังตกโปรยปลายอยู่ด้านนอกนะคะและเครื่องของเราก็เรียกเช็คอินแล้วค่ะก่อนเวลาล่วงหน้า1 ชั่วโมงค่ะเราก็มานั่งรอในโซนของลูกเรือนะคะรอขึ้นเครื่องจ้าเขาก็จะทยอยเรียก First Class Business Class ไปก่อนนะคะส่วนเราไป Economy ที่นั่งธรรมดาค่ะนาดาเซ she want to see everythingก่อนที่เครื่องเราจะออก1 ชั่วโมงหิมะตกหนักมากหนามากเลยค่ะมีทั้งรถเกรดรันเวย์ที่เครื่องบินจะวิ่งนะคะและเครื่องของเราเองก็มีเครื่องพ่นความร้อนเครื่องพ่นไอร้อนนะคะทำความสะอาดปีกน้ำแข็งที่เกาะอยู่ที่ปีกด้วยค่ะทุกคนก่อนที่เครื่องจะ take off และอาหารมื้อแรกของเราบนเครื่องบินนะคะนั่งเครื่องมา6 ชั่วโมงถึงสนามบินโดฮาลงเพื่อไปต่ออีกเครื่องใช้เวลา2 ชั่วโมงในการต่อเครื่องแล้วนะทุกคนสนามบินโดฮาจะเป็นสนามบินขนาดใหญ่นะคะเราลงเครื่องตรงกลางเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะสนามบินเลยแล้วก็นั่งรถบัสเพื่อที่จะไปโซนเช็คอินขาออกอีกรอบหนึ่งค่ะกำลังจะไปขึ้นเครื่องที่2เป็นเครื่องใหญ่มากใหญ่กว่าเครื่องแรกอีกค่ะ Hello นาดานาโมนิชาอังเปา You wake up Yes early in the morning. นาดาชีเซขึ้นเครื่องที่2หลังจากที่เราพัก
ประมาณชั่วโมงกว่านะคะ ก็ได้รีแลกซ์เดินยืดเส้นยืดสายดูของฝากเล็กๆน้อยๆดื่มกาแฟอุ่นๆแล้วก็รอเช็คอินเครื่องที่2ขึ้นมาก็เสิร์ฟอาหารเลยจ้าเป็นการเสิร์ฟอาหาร2มื้อนะคะนี่เป็นมื้อเช้าก่อนที่เครื่องจะลงสัก2ชั่วโมงค่ะชมบรรยากาศ CCTV บนเครื่องบินนะคะก็จะมีให้ดูหลายมิติอันนี้จะเป็นกราฟิกค่ะแล้วก็จะมีวิดีโอที่ถ่ายให้เห็นบรรยากาศจริงได้ด้วยนะคะตอนนี้นั่งคุยกับสามีถึงชายแดนกัมพูชากับประเทศไทยค่ะว่าอยู่ตรงไหนกันยังไงเขาทะเลาะกับเรายังไงอธิบายให้สามีฟังจ้าใกล้จะถึงแล้วนะคะทุกคนเครื่องจะจอดที่สนามบินสุวรรณภูมิเร็วๆนี้ค่ะดูบรรยากาศใต้ท้องเครื่องนะคะได้เห็นพื้นดินประเทศไทยอีกครั้งก็อุ่นใจแล้วค่ะการมาเมืองไทยครั้งนี้เป็นการพักผ่อนพักร้อนอย่างเต็มที่เลยนะคะไม่ค่อยได้เดินทางไปเที่ยวไหนใช้วิธีการจองโรงแรม2ที่แล้วก็อยู่ยาวที่ชลบุรีจ้าดูบรรยากาศก่อนที่เครื่องลงนะคะก็เริ่มถ่ายทำคลิปตั้งแต่5นาทีก่อนที่เครื่องจะแรนดอมค่ะก่อนที่เครื่องจะลงจอดนะคะดูความนิ่มของเครื่องสะดุดนิดนึงคือกึกนิดเดียวเองนะคะให้รู้ว่าล้อจอดลงถึงพื้นแล้วนะเราถึงแผ่นดินแม่ของเราโดยสวัสดิภาพแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ก็รอออกจากเครื่องก็ใช้เวลานานหน่อยเพราะว่าลำนี้เป็นเครื่องบินลำใหญ่นะคะเขาจะมีชั้นพิเศษ Business Class First Class จะให้ลูกค้าออกไปก่อนอย่างเราจ่ายที่นั่งธรรมดาก็รอนานหน่อยค่ะทุกคนแต่ก็รอได้เรามาถึงบ้านเราโดยสวัสดิภาพแล้วก็ชมบรรยากาศทีวีวงจรปิดบนเครื่องบินนะคะทุกคนเราก็จะเห็นทุกขั้นตอนภายนอกสนามบินเลยค่ะว่าเขากำลังทำอะไรอยู่เรามาถึงแล้วสวัสดีประเทศไทยค่ะถึงเมืองไทยแล้วค่ะป้าก็จะรอเครื่องออกแบบนี้นะสนามบินทำใหม่แบบหลังจากลงเครื่องแล้วนะคะก็ต้องนั่งรถไฟไปเอากระเป๋าค่ะโซนตม.ตรวจคนเข้าเมืองและรับกระเป๋าสัมภาระจะอยู่ที่อาคารหลังเก่านะคะทุกคนเราก็จะต่อด้วยรถไฟแบบนี้บริการฟรีของสนามบินค่ะพอขึ้นไปที่รถไฟก็ใช้เวลาประมาณ 1-2 นาทีก็ไปถึงสถานีสนามบินสุวรรณภูมิขาเข้านะคะคนแบบเต็มมากขาเข้าสุวรรณภูมิค่ะทุกคนแน่นมากทุกการเดินทางราบรื่นหมดเลยนะคะมาสะดุดตรงรอกระเป๋าขาออกขาเข้าสิคะงงไปหมดแล้วจ้านานมากไม่แน่ใจว่าปัญหาอยู่ที่ไหนนะคะเพราะว่าพอลงจากเครื่องแล้วไม่มีอินเทอร์เน็ตค่ะทุกคนก็เช็คข้อความประชาสัมพันธ์จากสายการบินไม่ได้แต่เราก็ยืนรอเรียกว่ารอเป็นชั่วโมงจ้าเราเลือกใช้บริการจองแท็กซี่รถรับส่งจากสนามบินนะคะพอรับกระเป๋าแล้วก็จะลงมาที่ชั้น2ประตูที่4ค่ะทุกคนก็สะดวกสบายมากราคาไม่ต่างจากเราเรียกแท็กซี่หรือเรียกแกร็บด้วยตัวเองนะคะก็สะดวกแบบไหนใช้แบบนั้นได้เรามาถึงแล้วค่ะที่นี่คือโรงแรม Crystal Luxury Hotel ค่ะอยู่ที่นาเกลือ14นะคะเป็นโรงแรมที่มีหลายตึกหลายแบบรูปแบบเป็นสปาโฮเทลค่ะชมบรรยากาศรอบๆไปด้วยกันนะคะก็พักที่นี่นะคะทุกคนไม่มีบาร์ด้วยสถานที่สวยมากเลยเสียงดนตรีเข้าไหมสระว่ายน้ำมุมสระว่ายน้ำค่ะเอาไว้มานั่งชิวๆตรงนี้นั่งชิวมากส่วนวันขอไปกินอาหารมื้อแรกก่อนนะคะทุกคน
ไม่ต้องคาดหวังการรีวิวอาหารสวยหรูใดๆนะคะ ทุกคนมันเป็นคนธรรมดาติดดินมากๆเลย ไปดูว่าวันจะกินอะไรที่อยู่ข้างหน้าโรงแรมนี่เองค่ะ พาแวะมาชมดอกไม้ก่อนว้าวดอกพกากรองอุ้ยสีสวยมาก เดี๋ยวตอนกลางวันจะมาถ่ายรูปนะคะ สีสวยมากอ่ะสีแบบแจ่มมากแม่ปลูกเยอะๆดอกไม้ไทยก็สวยไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะคะทุกคนสวยจัง afternoon. มือแรกนะคะ ขอกินเย็นตาโฟก่อน This is Thai street food the first meat we eat after we arrival to Thailand the name is ก๋วยเตี๋ยว for me ต้มยำ look spicy for my husband ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวต้มยำพิเศษ120 บาทพอผสมแล้วจะเป็นแบบนี้สีแดงๆนะคะเป็นต้มยำซีฟู้ดจ้าดีตรงมีคนกินด้วยนะคะแต่ตะไทยมารอบนี้ดีใจมากเลยนะคะ คุณสามีมานั่งกินเป็นเพื่อนปกติจะมานั่งดูหรือไม่ก็ปล่อยให้เรามากินคนเดียวจ้าเขาเปิดใจลองกินก๋วยเตี๋ยวเป็นครั้งแรกก็ดีใจมากเลยค่ะเขาบอกว่าเขาก็พอกินได้แต่ไม่ถึงกับชอบมากนักส่วนเราชอบมากเลยค่ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำข้นซีฟู้ดกุ้งหมึกแน่นๆจุกๆอร่อยมากเป็นมื้อแรกที่มาถึงเมืองไทยนะคะก่อนที่เราจะพักผ่อนยาวตามอัธยาศัยก็ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยนะคะถ้าชอบชีวิตติดดินแบบนี้อยู่กินแบบง่ายๆก็ติดตามชีวิตเราในชลบุรีอีก3 อาทิตย์ที่จะถึงนี้ว่าเราจะทำอะไรบ้างขอบคุณทุกการรับชมสวัสดีค่ะ แห่งพื้นป่าสวีเดนเป็นดังแดดสายลมเย็นร่าเริงชัดเจนดังทานตะวันเริงร่าชัดเจนเช่นทานตะวันมาดามบ้านนาแห่งพื้นป่าสวีเดนมาดามบ้านนาแห่งพื้นป่าสวีเดนเป็นมาดามบ้านนาสายน้ำ